วันนี้มาตามหมาแม่ลูกอ่อนมาคลอดลูกอยู่ในนี้อีก1 วันนะครับหลายวันแล้วไม่เจอไม่รู้หายไปไหนไม่รู้ไปออกลูกที่ไหนป่าก็ค่อนข้างรกนะครับรกมาก